สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้หลังชื่อนะคะจะมาสอนแนะนำตัวเองภาษาจีนเรียกว่า自我介绍第一题你好สวัสดี第二题我叫什么什么ฉันชื่ออะไรอย่างเช่นของเราชื่อนะคะ我叫陈琪第三题我今年什么什么岁了ฉันอายุกี่ปีแล้วอย่างเช่นของเราชื่อนะคะ我今年18岁了第四题我是泰国人ฉันเป็นคนไทยก็ตรงตัวอยู่แล้วนะคะ第五题我的家在什么什么บ้านของฉันอยู่ที่อย่างเช่นของเราชื่อนะคะ我的家在巴金湖第六题我的家有什么什么口人บ้านของฉันมีกี่คนอย่างเช่นของเราชื่อนะคะ我的家有3口人บ้านเราชื่อมี3คนค่ะ第七题我喜欢吃什么什么ฉันชอบกินอะไรอย่างเช่นเราชื่อนะคะ我喜欢吃面条第八题我的爱好是什么什么งานอดิเรกของฉันคืออะไรอย่างเช่นของเราชื่อนะคะ我的爱好是看书ดูหนังสือ第九题我喜欢的运动是什么什么กีฬาที่ฉันชอบคืออย่างเช่นของเราชื่อนะคะ我喜欢的运动是玩踢皮球ของเราชื่อชอบติดบอลค่ะวันนี้นะคะเราชื่อก็มีตัวอย่างประโยคมาให้สอนเพียงเท่านี้นะคะการบ้านของเด็กทุกคนก็คือ